กับผมนักเรียนในร้อยถาวรอุดมศิลป์ชั้นปีที่3ตอนสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา2เลขที่20ครับการใช้ทัศนสัญญาณท่าที่1เตรียมตัวท่าที่2รวมพลท่าที่3ข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยังท่าที่4ไปข้างหน้าตามข้าพเจ้าท่าที่5มาหาข้าพเจ้าท่าที่6หยุดพักท่าที่7ลูกขบวนหมู่แถวตอนท่าที่8กระจายกำลังท่าที่9ถูกโจมตีทางอากาศท่าที่10ข้าพเจ้าไม่เข้าใจท่าที่11ไม่เข้าใจคำสั่งจะให้ปฏิบัติอย่างไรท่าที่2เพิ่มความเร็วท่าที่3เริ่มยิงท่าที่4หยุดยิงท่าที่5เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่ท่าที่16เตรียมปฏิบัติการท่าที่7ติดดาบท่าที่8คุ้มครองการลุกไฟเราท่าที่9เลิกปฏิบัติการท่าที่20สัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์ขอบคุณครับ